เรียนกรรมฐานนะจะให้เข้าใจต้องลงมือปฏิบัติทีแรกเราเรียนให้รู้วิธีที่จะปฏิบัติแต่จะเข้าใจธรรมะยังนะเรียนให้รู้วิธีที่จะปฏิบัตินะเหมือนเราจะไปหาขุมทรัพย์เบื้องต้นเราก็ต้องรู้มีแผนที่มีทิศทางมีเครื่องมืออุปกรณ์ในการเดินทางพอมีทุกอย่างพร้อมแล้วก็อยู่เฉยๆอยู่ที่เดิมมันก็ไม่ได้เจอขุมทรัพย์ธรรมะนี่ก็เหมือนกันนะรู้วิธีปฏิบัติคือมันเรามีแผนที่แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเคยเห็นแก่ตัวก็พยายามลดละความเห็นแก่ตัวการทำทานเราทำให้เป็นทำเพื่อลดละความเห็นแก่ตัวมีส่วนเกินมากเกินไปแบ่งให้คนอื่นไปบ้างบางคนก็สะสมทุกสิ่งทุกอย่างเยอะแยะไปหมดเสื้อผ้ามีเยอะบางคนบอกว่าใช้ทั้งเดือนนะไม่ซ้ำกันเลยมีเยอะนะมีเยอะก็ต้องมีตู้เก็บเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาเสื้อผ้าเยอะจนกระทั่งต้องไปซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งเอาไว้อยู่หลังหนึ่งให้เสื้อผ้าอยู่ทีนี้ส่วนเกินมันเยอะเกินไปพลุงพลังมีบ้านหลายหลังมีเครื่องพลุงพลังก็อะไรที่ไม่เป็นภาระเอาอย่างนั้นแหละสบายค่อยๆดูไปมีเมียคนเดียวก็พอแล้วเหนื่อยจะแย่แล้วหรือมีสามีคนเดียวก็พอแล้วก็มักน้อยสันโดษในเรื่องต่างๆเนี่ยทำให้ชีวิตเราเบาเนี่ยคนจะเดินทางไกลนะแต่โอ้ยสมบัติเยอะเหลือเกินหอบพลุงพลังก็ไปไหนไม่รอดหรอกเมื่อก่อนที่นี่ก็มีพระองค์หนึ่งนะอันนี้ไม่ได้ไปนินทาท่านหรอกท่านก็ยังอยู่นะพรรษาเยอะแล้วอยู่ที่นี่เป็นตัวอย่างนะพูดถึงเป็นตัวอย่างให้ฟังไม่ได้ไปว่าท่านอยากไปธุดงค์ก็ไปนัดแนะกันกับพระองค์นั้นก็ไปนัดแนะไปอยากตามไปธุดงค์แล้วก็ไปถามครูบาอาจารย์ว่าจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างท่านพูดคำเดียวว่าบริขาร8องค์นี้โอ้บริขารนะผ้าไตรจีวรมีบาตรมีที่กรองน้ำธรรมกรกของใช้ที่จำเป็นสำหรับพระจริงก็มี8อย่างมีได้มีเข็มเผื่อผ้าขาดให้เย็บซ่อมเนี่ยของใช้จำเป็นจริงๆไปถามว่าจะออกธุดงค์ต้องมีอะไรบ้างมีบริขาร8ก็ไม่เชื่อนะเบิกของจากคลังให้ไปเพียบเลยไฟฉายมีถ่านแล้วนะยังต้องมีถ่านสำรองอีกนะขนไปเยอะเลยไอ้นู้นก็เยอะไอ้นี่ก็เยอะขนไปกลัวลำบากพอเดินไปหนักยิ่งจะขึ้นเขาอะไรหนักโยนทิ้งไปเรื่อยๆสุดท้ายก็เหลือแต่บริขาร8ขึ้นไปภูเขาครูบาอาจารย์นำข้ามเขาไปแล้วนี่คนกรุงคนในเมืองขึ้นเขาลงห้วยไม่เป็นไต่ตกลงมาหน่อยขาเคล็ดไม่เอาละเลิกแล้ว
อาจารย์ข้ามภูเขาไปอีกวันหนึ่งให้คนมาตามว่าตกเขาไปหรือเปล่าไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วลำบากทำไมต้องลำบากเยอะขนของไปเยอะปีนภูเขาไม่ไหวแบกไปก็เหนื่อยแล้วอันนี้เป็นทางรูปธรรมยกตัวอย่างให้ดูจะเดินทางไกลขนของไปเยอะมันก็เดินไปไม่ไหวแบกของเยอะเกินจะเดินทางไกลไปหาธรรมะมีเครื่องพรุงพลังมากมายมันก็ไปไม่ไหวเป็นเครื่องถ่วงงั้นเรามีในสิ่งที่จำเป็นต้องมีก็พอแล้วละส่วนเรื่องการเก็บการออมอะไรนะเป็นเรื่องที่ต้องทำของฆราวาสไม่ใช่มักน้อยสันโดษนะมีเงินเท่าไหร่ใช้หมดนะไม่ใช่นะนั่นเรียกคนประมาทก็ต้องรู้จักเป็นฆราวาสต้องรู้จักวางแผนนะไม่มีใครเลี้ยงเราเนี่ยอย่างพระไม่บิณฑบาตยังพอได้ข้าวฉันบ้างบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้นั่นก็ยังพออยู่ไหวฆราวาสทำไม่ได้ก็ต้องคิดถึงอนาคตบ้างแต่ไม่ได้สะสมจนไม่ลืมหูลืมตานะอย่างบางคนมีบ้านหลายหลังนะคิดว่านี่คือทรัพย์สินมันเป็นตัวดูดทำลายทรัพย์สินอย่างดีเลยบ้านนะวันเดี๋ยวก็ต้องซ่อมเดี๋ยวก็ไอ้นนพังไอ้นี่พังมีแต่ค่าใช้จ่ายซื้อไว้เยอะแยะหลายหลังเนี่ยดูแลลำบากนั่นอะไรที่มันไม่จำเป็นนะดูเท่าที่จำเป็นคำนึงถึงอนาคตการเก็บการออมอะไรจะทำยังไงรู้แค่นี้พอแล้วพอจะอยู่ได้โดยไม่รบกวนคนอื่นไม่ใช่บอกไม่ยึดมั่นถือมั่นนะแต่ต้องพึ่งคนอื่นตลอดอันนั้นไม่ใช่แล้วทำตัวถ่วงความเจริญของคนอื่นเขางั้นอะไรที่เป็นเครื่องพลุงพลังนะวางซะบ้างลดละลงไปเราจะได้ตัวเบาๆส่วนเกินก็ให้กับคนที่ขาดแคลนไปบ้างเป็นการสละออกทำตัวเองให้เบาแล้วก็ค่อยๆฝึกที่จะลดละความเห็นแก่ตัวเราไม่จำเป็นต้องมีอะไรเหนือคนอื่นนะมีพอกินพอใช้ในปัจจุบันเผื่อสำหรับความอยู่รอดในอนาคตแค่นี้พอบางคนรวยเท่าไหร่นั้นก็ไม่รู้จักหยุดนะหาเงินตลอดชีวิตแล้วไม่เคยได้ใช้เงินนะตอนใช้เงินก็คือตอนอายุเยอะนะใช้อะไรใช้ให้หมอเอาไปหมดนะท้ายเนี่ยพอเรารู้จักดำรงชีวิตนะพอเหมาะพอควรนะเครื่องพลุงพลังในใจของเราก็ลดลงไปเยอะนะหรือการที่เราซื่อสัตย์กับคู่ของเราเนี่ยมันก็ลดความฟุ้งซ่านลดความพลุงพลังมีแฟนแล้วยังมีกิ๊กอีกนะมีกิ๊กหนึ่งกิ๊กสองอะไรโอ้ยยุ่งชีวิตเต็มไปด้วยความสับสนนั่นท่านถึงสอนคำว่าสันโดษมีคำอยู่คำนะเรียกสถารสันโดษสันโดษในคู่ของตัวเองนะมีแล้วก็พอละไม่ต้องมีหลายคนแล้วชีวิตก็จะสบายไม่ต้องไปเอาใจคนหลายๆคนนะดูแลในครอบครัวก็อยู่กันสงบสุขมีความสุขถ้าเราภาวนานะหรืออยู่ข้างนอกในสังคมเราดีแต่พออยู่ในบ้านเราร้อนนะไม่ถูกแล้วล่ะเมื่อก่อนรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์ไปช่วยเยาวชนไปคอยให้คำปรึกษากับเยาวชนหรือเด็กมีปัญหาทางบ้านอะไรพวกนี้ให้คำปรึกษาอย่างดีเลยช่วยคนอื่นได้เยอะนะแล้วก็เครียดวันๆนึงฟังแต่ปัญหามากมายกลับมาบ้านนะเครียดจัดเลย
เจอลูกด่าลูกเจอผัวด่าผัวสุดท้ายทั้งลูกทั้งสามีหนีออกจากบ้านเนี่ยไปสบายที่อื่นนะที่อื่นดูดีข้างนอกดูดีข้างในร้อนอันนี้ก็ไม่ใช่วิธีที่ดีในบ้านเราควรจะฝึกตัวเองชวนคนในบ้านภาวนาบ้านเราร่มเย็นข้างนอกร้อนไม่เป็นไรถึงเวลาเรากลับบ้านเราแล้วเรามีที่ร่มเย็นอยู่เราก็ยังมีชีวิตอยู่ไหวเหมือนสัตว์นะออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดพอตกเย็นตกค่ำมันเข้ารังของมันนะพักผ่อนสบายใจพรุ่งนี้สู้ใหม่เนี่ยมันต้องมีที่ให้เราหลบความวุ่นวายมาอยู่ในความสุขความสงบถ้าเข้าบ้านแล้วก็มีแต่เรื่องร้อนนะไม่มีที่จะไปแล้วนะข้างนอกมันก็ร้อนในบ้านก็ร้อนนะชีวิตลำบากมากเลยงั้นพยายามตัวเองมีศีลมีธรรมชักชวนคนในบ้านให้มีศีลมีธรรมบ้านจะได้ร่มเย็นพอบ้านเราร่มเย็นนะเราก็ไม่อยากตลอดไปที่อื่นนะมาอยู่บ้านแล้วสบายใจเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันขอให้เกิดไม่ได้นะอ้อนวอนให้เทวดาบันดาลให้เป็นมันก็ไม่ได้มันต้องทำเอาเองฝึกใจตัวเองให้ร่มเย็นก่อนใจเราร่มเย็นแล้วคนรอบข้างเรามันจะค่อยๆร่มเย็นคราวนี้ก็เลยเย็นทั้งบ้านก็มีความสุขหลวงพ่อก็ฝึกอย่างนั้นนะตอนเป็นโยมในบ้านร่มเย็นไปในที่ทำงานคนเขาก็เห็นความร่มเย็นของเราเขาก็เริ่มถามทำไมดูมีความสุขทำไมดูมีความสุขจังพวกเราภาวนาเขาก็เลยสนใจภาวนากันเนี่ยเราไม่ต้องไปชวนใครเข้าปฏิบัติหรอกเรามีความสุขความร่มเย็นให้เขาเห็นนะแล้วเขาอยากปฏิบัติเองเนี่ยที่หลวงพ่อทำงานมาจนถึงวันนี้นะจุดเริ่มต้นมาจุดเล็กๆนี่เองคือเราฝึกตัวเองร่มเย็นคนรอบข้างร่มเย็นเพื่อนร่วมงานร่มเย็นขึ้นมาความร่มเย็นค่อยๆแผ่ออกไปทีแรกก็สอนวงแคบๆแค่นั้นแหละไม่ได้คิดจะสอนกว้างนี่เมื่อปี27หลวงพ่อพุธนะท่านสั่งท่านบอกว่าให้คุณไปเผยแพร่นะเพราะคนต่อไปนะจริตนิสัยแบบคุณนะเยอะถ้าเขาไม่ได้ยินได้ฟังธรรมะอย่างนี้เขาจะเสียประโยชน์ครูบาอาจารย์สั่งหลวงพ่อก็ต้องทำทีแรกก็เผยแพร่แบบลึกลับเขียนไปลงหนังสือใช้นามปากกาไม่ให้คนรู้จักไม่เอาค่าตอบแทนเขามีค่าเรื่องให้นะค่าเรื่องแต่ละเรื่องได้เท่านั้นเท่านี้บอกเราไม่รับนะเราไม่ส่งที่อยู่ให้ช่วยเอาเงินอันนี้ไปทำบุญที่ไหนก็ได้แทนนี่แล้วก็เผยแพร่อย่างนั้นนะต่อมาก็ไปเขียนในอินเทอร์เน็ตนะเขียนไปเขียนมาก็เลยรู้จักคนเยอะแยะนัดให้คนมาเรียนทีละกลุ่มมาค่อยขยายความรู้ความเข้าใจออกไปช่วงแรกๆคนที่เข้ามาเป็นพวกที่ชอบเล่นเน็ตเจ้าความคิดเจ้าความเห็นภาวนาได้ไม่กี่คนนะส่วนใหญ่ฟุ้งสุดท้ายก็ไปไม่ไหวรุ่นหลังๆเนี่ยสนใจจริงจังกว่ารุ่นก่อนนะพวกเราที่เข้ามาทีหลังเนี่ยสนใจตั้งอกตั้งใจทุกวันนี้คนได้ยินได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อก็เป็นแสนนะหลักแสนนะกระแสของความร่มเย็นนั้นก็แผ่ออกไปพอแต่ละคนมันร่มเย็นขึ้นมาในบ้านเขาก็เริ่มร่มเย็นก็ค่อยๆแผ่ออกไปไม่ได้อยากเด่นอยากดังอยากโน้นอยากนี่นะทำไปตามหน้าที่ของชาวพุทธ
พระพุทธเจ้าท่านสั่งไว้นะให้ช่วยตัวเองช่วยผู้อื่นตามสมควรทำด้วยความไม่ประมาทสงเคราะห์ตัวเองพัฒนาตัวเองพัฒนาคนอื่นช่วยเขาเท่าที่ทำได้อันนั้นเป็นหน้าที่ที่พระพุทธเจ้าท่านมอบหมายพระทุกองค์มีหน้าที่อันนี้นะฝึกตนดีแล้วก็ฝึกผู้อื่นครูบาอาจารย์รุ่นหลวงปู่มั่นท่านฝึกตนเองแล้วก็สอนสืบทอดกันมาหลวงพ่อเรียนจากครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ก็อยู่ในสายหลวงปู่มั่นนะแต่วิธีนำเสนอเนี่ยไม่เหมือนรุ่นครูบาอาจารย์วิธีนำเสนอธรรมะที่หลวงพ่อทำมันเป็นธรรมะที่คนในเมืองฟังรู้เรื่องนะถ้าวิธีของครูบาอาจารย์นั้นท่านจะใช้สมาธินำปัญญายุคนี้มันไม่ใช่ยุคสมาธินำปัญญาได้ง่ายๆมันเป็นยุคสมาธิสั้นถ้าสมาธิสั้นนะการปฏิบัติที่เหมาะกับพวกสมาธิสั้นนะพวกคิดมากนะพวกทิฏฐิจริตเจ้าความคิดเจ้าความเห็นคือการดูจิตหลวงปู่ดุลท่านเคยบอกไว้นะว่าต่อไปการดูจิตจะรุ่งเรืองในเมืองตอนนั้นก็รู้สึกโอ้ท่านถ่ายอะไรไว้ไม่น่าเชื่อถือผ่านวันผ่านเวลามาสังคมตอนนี้มันสังคมเมืองนะมันกระทั่งในชนบทนะมันก็คือสังคมเมืองเกษตรภาคเกษตรนั้นก็ทำเป็นธุรกิจทางการเกษตรนะไม่ใช่เกษตรธรรมดาอะไรๆมันก็เปลี่ยนสังคมมันก็เปลี่ยนเศรษฐกิจก็เปลี่ยนการเมืองก็เปลี่ยนกระดกกระเดกอยู่อย่างเงี้ยเจริญแล้วก็เสื่อมสงบแล้วก็วุ่นวายเป็นธรรมชาติคนรุ่นนี้เจ้าความคิดเจ้าความเห็นเจ้าความคิดเจ้าความเห็นจิตใจนะไม่เคยสงบหรอกงั้นกรรมฐานที่เราจะทำได้เนี่ยไม่ใช่เริ่มจากการนั่งสมาธิให้จิตนิ่งๆสมัยก่อนครูบาอาจารย์สอนให้พุทโธอย่างเงี้ยนะเป็นปีๆนะทำอยู่งั้นนะไม่ทำอย่างอื่นนะไม่นั่งคิดหรอกว่าพุทโธไปทำอะไรท่านสอนให้พุทโธก็พุทโธจริงๆนะสู้ตายแล้วถ้าใจมันยังไม่ยอมนิ่งไม่ยอมสงบนะก็ทรมานสารพัดจะทรมานมันวงไหนกลัวผีไปภาวนาในป่าช้ากลัวเสือก็ไปอยู่ในป่าไปอยู่ในถ้ำกลัวงูกลัวเสือกลัวช้างกลัวอะไรก็ไปภาวนาที่นั้นตายไปก็เยอะนะไม่ได้ตายเพราะเสือเพราะช้างตายเพราะมาลาเรียแล้วที่เจอเสือเจอช้างไม่ค่อยเป็นอะไรเพราะว่าใจมันสงบพอใจสงบนะสัตว์มันก็รู้ว่าเราไม่กลัวมันนะสัตว์มันมีสัญชาตญาณนะตัวไหนอ่อนแอกว่ามันก็กินเอาถ้าตัวไหนแข็งแรงมันก็ไม่อยากเล่นด้วยนั้นจิตใจท่านเข้มแข็งท่านเอาตัวรอดนั้นอย่างหลวงปู่ชอบดูประวัติท่านนะหลวงพ่อเคยเจอท่านเคยกราบท่านนะองค์นี้โอ้อัศจรรย์นะเจโตปริยญาณของท่านเนี่ยไวมากเลยเคยเข้าไปกราบท่านมีครั้งหนึ่งนะอยู่ในกรุงเทพเนี่ยคนก็ล้อมท่านไว้เยอะนะทั้งพระทั้งโยมแน่นเลยเราไปแล้วเข้าไม่ถึงท่านนะเห็นช่องมีช่องโหว่นิดนึงมองเห็นท่านนอนหันหลังอยู่นะขึ้นไปบนศาลานั้นไม่ได้อยู่ข้างล่างนะยกมือไหว้ท่านนอนหันหลังนะยกมือไหว้ท่านผมขอไหว้พระอรหันต์ผมขอกราบพระอรหันต์พูดอย่างนี้นะพูดในใจท่านหันหน้ามาพยักหน้าทีหนึ่งแล้วก็หันกลับไปนะไหวจริงๆไหวองค์นี้ตอนที่ท่านภาวนาได้ดิบได้ดีนะท่านเจอเสือท่านเป็นพระที่ชอบเดินธุดงค์กลางคืนชอบไปกลางคืนนี่กลางคืนเนี่ยสัตว์มันก็ออกหากินก็ถือตะเกียงไปตะเกียงของพระนะมันเป็นผ้าข้างในจุดเทียนไขไว้ถือไป
เดินในป่าเจอเสือทีแรกท่านก็ตกใจกลัวนะพอกลัวเนี่ยจิตมันเคยฝึกมันดีแล้วไงพุทโธพุทโธนะจิตรวมปุ๊บเลยร่างกายก็หายไปเสือก็หายไปป่าก็หายไปไม่มีอะไรเลยจิตถอยออกจากสมาธิมาสว่างแล้วท่านคิดถึงบุญคุณของเสือนะครูเสือมาทำให้ท่านได้ดีให้ท่านจิตรวมแล้วก็เที่ยวเดินตามหาเสือนะจะไปขอบคุณมันอะไรเงี้ยมันก็ไม่อยู่แล้วเนี่ยรุ่นก่อนนะครูบาอาจารย์ท่านสู้กันแบบนั้นนะรุ่นเรามันไม่มีที่จะไปแล้วป่ามันก็กลายเป็นอุทยานไปกางเต็นท์ไปนอนไปเล่นกีตาร์ไปอะไรมันไม่ได้มีที่สงบที่วิเวกแล้วนี่เราทำบ้านของเราให้สงบนะภาวนากรรมฐานที่เหมาะกับพวกเราคือการดูจิตใจตัวเองนี่การจะดูจิตดูใจมันก็ต้องมีเงื่อนไขพื้นฐานมักน้อยอย่าโลภมากหิวไม่รู้จักเลิกนั้นก็เหนื่อยวุ่นวายจิตใจไม่สงบสันโดษเนี่ยยินดีพอใจตามมีเราตามได้เราทำงานเต็มที่เรามีแค่นี้พอใจแล้วนะมีเสื้อผ้า 2-3 ชุดนึงก็พอใช้แล้วนะก็มีแค่นี้ก็พออะไรเงี้ยอย่างตอนหลวงพ่อทำงานหลวงพ่อมีเสื้อผ้าอยู่ 2-3 ชุดนึงก็พอแล้วไม่เห็นจะต้องยุ่งยากอะไรเลยถึงปีก็ซื้อสักชุด 2 ชุดอะไรเงี้ยก็สบายมักน้อยสันโดษนะแล้วก็ฝักใฝ่ในความสงัดคำนี้แปลยากจริงๆคำว่าวิเวกอะวิเวกก็มีกายวิเวกจิตวิเวกนะอุปธิวิเวกกายวิเวกก็คือไม่คลุกคลีถ้าอย่างชอบคลุกคลีเฮฮาปาร์ตี้ไปเรื่อยกระทั่งคลุกคลีในการเข้าวัดทำบุญนะเฮไปวัดโน้นไปวัดนี้อะไรไม่ได้กินหรอกเพราะฉะนั้นต้องรู้จักกายวิเวกบ้างรู้จักปลีกตัวออกจากความวุ่นวายจากหมู่คณะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางของผู้ต้องไปคนเดียวที่เรียกเอกายนมัคคือทางที่ไปเดินคนเดียวนะทางที่ไปครั้งเดียวถ้าไปแล้วไม่ถอยกลับแล้วที่เอกายนมัคแปลได้หลายอย่างนะทางของท่านผู้เป็นเอกคือทางของพระพุทธเจ้าก็ได้คำว่าเอกายนมัคนะแล้วก็เนี่ยเราจะต้องวิเวกนะฝักใฝ่ในความสงบวุ่นวายไม่ได้กินหรอกชวนกันไปทอดผ้าป่าที่นั่นทอดกฐินที่นี่ให้ทอดกฐิน100 วัดนะมันก็ไม่ได้ธรรมะอะไรขึ้นมาหรอกมันเป็นทานนะทำทานก็สบายใจมีความสุขอยากได้ธรรมะก็ต้องให้ครบศีลสมาธิปัญญาต้องครบนะทำทานมันเป็นแค่การปรับความรู้สึกเบื้องต้นเท่านั้นเองให้รู้จักมักน้อยสันโดษนะแต่ว่าทำทานแล้วคลุกคลีนะไม่ได้เรื่องนะจิตวิเวกอันนี้เป็นเรื่องของทุกวันนะปลีกตัวทำในรูปแบบให้ใจมันสงบจากกิเลสบ้างนะให้จะสงบจากสิ่งยั่วยุทั้งหลายแล้วมันก็จะค่อยๆฝึกเจริญปัญญาได้อุปธิวิเวกคือสงัดจากกิเลสภาษาไทยคำว่าวิเวกแปลว่าสงัดไม่ใช่สงบนะซึ่งภาษาคำว่าสงัดเนี่ยมันแปลไม่ออกนะคนยุคนี้มันไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะมันไม่เคยสงัดสักทีนะพูดยากนะให้คำนี้รวมความก็คือให้เวลากับตัวเองให้เยอะหน่อยนะอย่าไปวุ่นวายกับข้างนอกมากนักถัดจากนั้นนะก็อะไรวิเวกมักน้อยสันโดษฝักใฝ่ในความสงบไม่คลุกคลีนะแล้วก็ปรารภความเพียรนักปฏิบัตินะเราวัดตัวเองเลยว่าเราสมควรเรียกตัวเองว่าเป็นนักปฏิบัติหรือยังวิธีวัดที่ง่ายที่สุดคือตอนที่เราตื่นนอนนะถ้าเราตื่นนอนเนี่ยเราคิดไหมว่าเราจะปฏิบัติยังไง
วันนี้เราจะภาวนายังไงดีอย่างเงี้ยหลวงพ่อเป็นนะเป็นอย่างนั้นนะตั้งแต่เป็นโยมนะตื่นมาก็คิดว่าวันนี้เราจะภาวนายังไงเนี่ยมันแสวงหาเส้นทางนะมันผิดนั่นแหละแต่โดยธรรมชาตินะใจที่มันอยากพ้นจากวัฏฏะมันก็คิดว่าจะปฏิบัติยังไงดีเนาะอกุศลที่มีมันจะลดละไปกุศลที่ยังไม่มีจะมีที่มีแล้วจะเจริญเนี่ยคอยคิดอยู่อย่างเงี้ยทุกวันเนี่ยใจมันปรารภความเพียรมีเวลา5 นาที10 นาทีก็ลงมือปฏิบัตินะขึ้นรถเมล์ก็ปฏิบัตินะรอรถเมล์ก็ปฏิบัติตอนนั้นขึ้นรถเมล์ไปทำงานรับราชการใหม่ๆนะไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายเป็นชาวบ้านธรรมดานี่ยืนรอรถเมล์ก็ยังภาวนาหายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปเรื่อยๆรอไปแล้วจิตใจเรากระวนกระวายรถมันไม่มาเนี่ยก็เห็นความกระวนกระวายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปขึ้นรถเมล์ได้ดีใจรู้ว่าดีใจขึ้นได้แล้วดีใจอยู่ประเดี๋ยวเดียวนะโอ้เบียดกันไปเบียดกันมานะอึดอัดอีกแล้วไม่ค่อยสบายใจอีกแล้วนะเมื่อไหร่จะได้นั่งสักทีพอได้นั่งปุ๊บพระขึ้นมาอีกแล้วรู้สึกนะพระนี่เป็นมารความสุขนะเนี่ยตอนนี้ไม่กล้าขึ้นรถเมล์เลยนะกลัวอกุศลตามมาเล่นงานเดี๋ยวนี้เขาไม่รู้ให้พระนั่งแล้วใช่ไหมเห็นในรถไฟฟ้าอะไรต่ออะไรเห็นเขาถ่ายรูปมาเห็นพระโหเดินต่องแต่งโยมไปนั่งที่เต็มไปหมดเนี่ยภาวนาได้ตลอดเลยนะอยู่ตรงไหนก็ภาวนาได้อยู่ในสถานการณ์อะไรก็ภาวนาได้เวลาทำงานนะอย่างจัดประชุมเนี่ยเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วรอกรรมการมาให้ครบองค์ประชุมนะระหว่างรอภาวนาลืมตานี่แหละไม่ได้นั่งหลับตาคือหลับตาภาวนาคนเพราะว่าเราบ้าเพราะเราอยู่ในสังคมของคนบ้าถ้าเราไม่บ้าตามเขานะเขาก็ว่าเราบ้าคนในโลกมันบ้านะมันหลงอะไรต่ออะไรตลอดเวลาเราไปนั่งหลับตาภาวนานะมันก็เลยสรุปว่าเราบ้านะเราก็กลมกลืนไม่เป็นปฏิปักษ์กับสิ่งแวดล้อมกลมกลืนถ้าเราเป็นปฏิปักษ์กับสิ่งแวดล้อมนะไม่สงบสุขวุ่นวายอย่างน้อยต้องคอยตอบคำถามว่าทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้หลวงพ่อใช้วิธีกลืนไปเลยนะกับชีวิตคนทั่วไปนะการภาวนาเป็นเรื่องของจิตใจใครมันจะมารู้นะเรารู้ของเราเองอย่างกลางวันนะครูบาอาจารย์ท่านสอนนะเวลาพระนะฉันข้าวเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งไปเข้ากุฏินะเดี๋ยวจะไปหลับให้เดินจงกรมหลวงพ่อตอนเช้ากินข้าวแล้วไม่มีทางได้นอนนะงานเยอะแยะแต่กลางวันเนี่ยมันมีเวลาเหลือเราจะไปเดินจงกรมนั่นก็เป็นเรื่องประหลาดหลวงพ่อใช้วิธีเดินจากที่ทำงานนะไปวัดใกล้ๆที่ทำงานข้างหนึ่งก็วัดโสมนัสวิหารข้ามคลองไปอีกข้างหนึ่งก็วัดเบญจมบพิตรไปอยู่2 วัดเนี่ยเพราะมันไปแล้วก็กลับได้ในเวลาไปเดินไปนั่นคือการเดินจงกรมนะเดินไปด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวเดินไปเดินกลับเนี่ยรู้ตัวตลอดนะคอยรู้สึกถ้าจิตใจฟุ้งซ่านมากก็เห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนดูไปถ้าจิตมันมีกำลังขึ้นมาก็เห็นจิตมันทำงานได้นะมันคิดเรื่องนี้สุขมันเห็นอันนี้พอใจเห็นอันนี้ไม่พอใจได้ยินเสียงอย่างนี้พอใจได้ยินเสียงอย่างนี้ไม่พอใจนะเนี่ยมันคือการปฏิบัติคนเขาถามว่ากินข้าวกลางวันแล้วหายไปไหนทุกวันเลยนะบอกไปวัดตรงนี้ไปทำอะไรไปไหว้พระก็ไหว้จริงๆนะไหว้อยู่หน้าโบสถ์นะไปถึงก็ไหว้พระแล้วก็เดินกลับแล้วคนเขาโอ้ไอ้นี่ชอบไหว้พระอันนี้ยังพอรับได้นะถ้าไอ้นี่ชอบภาวนาไอ้นี่บ้าแล้วเนี่ยกลืนไปกับเขานะหลวงพ่อถึงเคยสอนพวกเราว่าการปฏิบัตินะเราไม่เป็นปฏิปักษ์กับสิ่งแวดล้อมหรอกอยู่ในสิ่งแวดล้อมอะไรนะเราก็ภาวนาได้เราคอยรู้เท่าทันรู้กายรู้ใจของเราไปเนี่ยปรารภความเพียรนะทำตลอดวันนะมีเวลาเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้นถัดจากนั้นก็คือมีศีลต้องรักษาศีลนะ
ถ้าศีลไม่ดีนะโอกาสที่จะพัฒนาอัปเกรดจิตใจขึ้นไปนะยากมากแค่ทำสมาธิแล้วเราไม่มีศีลนะไม่นานสมาธิก็เสื่อมถามว่าคนทุศีลทำสมาธิได้ไหมทำได้แต่สมาธินั้นมันจะออกไปทางมิจฉาสมาธิแล้วก็ไม่ยั่งยืนเจริญได้ก็เสื่อมได้อย่างเทวทัตนะไม่ธรรมดานะเทวทัตนะบุญบารมีสูงนะต่อไปจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้างั้นเขาไม่ธรรมดาหรอกเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนขี้อิจฉาไอ้ความขี้อิจฉาตัวนี้แหละตัวสำคัญนะที่เลยจองล้างจองผลาญกับพระโพธิสัตว์สิทธัตถะมาเรื่อยๆเนี่ยใจแต่เดิมนะมีฤทธิ์นะสมาธิดีแสดงปาฏิหาริย์ได้อะไรเงี้ยแล้วพอทำความชั่วมากเข้านะสมาธิมันเสื่อมทำไมมันเสื่อมอ่ะเพราะนึกถึงจิตใจตัวเองนะมันมีแต่ความเร่าร้อนนะสมาธิมันจะไปตั้งอยู่ได้ไงสมาธิไม่ไปตั้งอยู่ในใจที่สกปรกหรอกนะเร่าร้อนสมาธิที่ดีมันก็เสื่อมไปนะสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเหลือเพราะฉะนั้นศีลจำเป็นนะถ้าเราจะภาวนาต่อไปเนี่ยสิ่งจำเป็นทั้งหลายมักน้อยสันโดษฝักใฝ่ในความวิเวกนะไม่คลุกคลีปรารภความเพียรนี่เป็นพื้นฐานที่เราจะต้องฝึกตัวเองถัดจากนั้นก็เป็นการฝึกจิตละฝึกให้มีศีลวิธีฝึกให้มีศีลอย่างง่ายนะคืออ่านจิตตัวเองให้ออกคนทำผิดศีลได้นะเพราะกิเลสมันครอบงำจิตถ้ากิเลสไม่ครอบงำจิตมันไม่ทำผิดศีลหรอกอย่างโทสะเกิดใช่ไหมก็ไปต่อยไปตีเขาไปทำลายทรัพย์สินเขาไปเผาบ้านเผาเมืองไปอย่างโน้นอย่างนี้ทีก็ไปแย่งคนรักเขาเนี่ยเพราะเกลียดเขานะไม่ได้ชอบหลอกลูกสาวเขาบ้านนี้น่าเกลียดหรอกนั่นแต่อยากให้พ่อมันเจ็บใจไม่หลอกลูกสาวเขาอะไรนะหรือไปโกรธเขานะก็ไปด่าเขาเนี่ยศีลมันเสียเพราะว่าโทสะครอบงำหรือราคะครอบงำศีลก็เสียนะราคะครอบงำไปฆ่าเขาชิงทรัพย์เนี่ยผิดทีเดียว2 ข้อเลยไปผิดลูกผิดเมียเขาไปปลิ้นปล้อนหลอกลวงเขาเนี่ยเป็นผลจากราคะหรือผลจากโมหะนะไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนี่ทำผิดศีลได้ทุกอย่างเลยงั้นศีลแต่ละตัวเนี่ยนะถ้าเรามีกิเลสนะแต่ละอย่างนะราคะก็ทำให้ผิดศีลได้ทั้งหมดนะโทสะก็ทำให้ผิดศีลได้ทั้งหมดโมหะก็ทำผิดศีลได้ทั้งหมดถ้าเราคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้นะจิตเรามีโลภะเรารู้จิตมีโทสะเรารู้จิตเราหลงเรารู้นะเนี่ยรู้ไปเรื่อยๆนะราคะโทสะโมหะมันจะครอบงำจิตไม่ได้เมื่อมันครอบงำจิตไม่ได้มันก็ไม่มีโมทีฟที่จะผลักดันเราให้ทำผิดศีลนะไม่มีตัวที่จะผลักดันให้ผิดศีลเพราะว่าไม่มีกิเลสอยู่เบื้องหลังความคิดของเรานะคำพูดของเรามันก็ดีการกระทำของเราก็ดีเพราะฉะนั้นเราคอยรู้เท่าทันนะมีสติไว้มีสติรู้เท่าทันจิตใจตัวเองไว้แล้วศีลมันจะเกิดอัตโนมัติแล้วก็มีสติรู้เท่าทันจิตใจตัวเองไว้ถ้ามันฟุ้งซ่านมันหดหู่นะรู้ทันมันไปรู้ด้วยความเป็นกลางไปเรื่อยๆนะหรือมันมีกามฉันทะโอ้วันๆนะคิดจะอยากได้นอนอยากได้นี่มีสติรู้ทันเข้าไปนะไอ้พวกนิวรณ์ทั้งหลายมันจะสงบระงับลงไปนิวรณ์มี5 ตัวนะกามฉันทะพยาบาทนะอะไรอุทธัจจะความฟุ้งซ่านกุกุจจะความรำคาญใจนี่เขาจัดอยู่ด้วยกันมีความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยนะแล้วก็มีความเสื่องซึมเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันทำให้สมาธิเสื่อมถ้าเรามีสติรู้เท่าทันจิตใจของตัวเองนิวรณ์มันอยู่ไม่ได้นิวรณ์เป็นกิเลสอย่างกลางนะพอเรามีสติอยู่กิเลสอยู่ไม่ได้จิตจะเกิดสมาธิอัตโนมัติเลยนะอันนี้หลวงพ่อพูดนะไม่ได้ว่าโมเมลนะในตำราก็มีแล้วก็ทดลองมาแล้วหัดทีแรกนะหลวงพ่อทำสมาธิเต็มรูปแบบนะทำสมาธิเต็มที่เลยรูปแบบเพราะว่าเรียนจากครูบาอาจารย์รุ่นเก่า
นะต่อมาพอถึงขั้นเจริญปัญญาเนี่ยมันเจอหลวงปู่ดุลท่านสอนให้ดูจิตดูใจตัวเองแล้วหลวงพ่อก็พบว่าการดูจิตนะเราจะได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญาเวลาเราดูจิตใจไปถ้าเราเห็นนิวรณ์ทั้งหลายเกิดขึ้นเห็นกิเลสทั้งหลายเกิดขึ้นนะนิวรณ์มันจะดับพอนิวรณ์ดับสมาธิมันเกิดเองเลยอย่างถ้าเราที่พระอาจารย์ท่านชอบสอนนะหลงรู้อะไรพวกนี้อันนี้มันก็อยู่ในเรื่องนี้แหละจิตที่หลงไปคือจิตมีอุทธัจจะฟุ้งซ่านไปนะส่วนใหญ่ก็หลงไปคิดถ้าจิตมันฟุ้งซ่านมันไหลไปเรามีสติรู้นะว่าตอนนี้ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นความฟุ้งซ่านจะดับทันทีที่ความฟุ้งซ่านดับความสงบมันก็เกิดนะมันเหมือนทันทีที่เราจุดไฟขึ้นมาเปิดไฟขึ้นมานะความมืดก็หายไปเองเราไม่ต้องไปไล่ความมืดไม่ต้องไปตีกับความมืดนะเราทำแสงสว่างให้ปรากฏความมืดมันก็หายไปเองเรื่องของจิตนี่ก็เหมือนกันนะเวลาจิตเราไหลไปเนี่ยมันเป็นโมหะมันมืดมันมัวกิเลสมันมืดมัวทั้งนั้นแหละนะเรามีสติรู้ทันนะโมหะมันดับจิตก็สว่างไสวขึ้นมานะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาเพราะฉะนั้นการทำสมาธิทำได้หลายแบบนะไม่ใช่ว่าต้องทำอานาปานสติต้องทำอันนั้นต้องทำอันนี้ตามสูตรนะที่ผิดไหมไม่ผิดนะแต่คนรู้นี่ทำยากมันมีในพระสูตรที่สองชื่อสามัญญผลสูตรนะพระพุทธเจ้าสอนอาชาติศัตรูเป็นพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินเขาแบบพวกเรานี่แหละพวกคิดเยอะวันๆยังมีแต่เรื่องปวดหัวเท่านั้นพระเจ้าไม่ได้สอนอาชาติศัตรูกำหนดลมหายใจอะไรไม่ได้สอนเลยนะท่านสอนให้คอยรู้ทันจิตใจตัวเองนะพอรู้ทันจิตใจตัวเองนะจิตใจมันก็สงบนะสมาธิมันก็เกิดเพราะว่าความฟุ้งซ่านทั้งหลายนะมันเป็นกิเลสถ้าเรามีสติรู้ทันมันกิเลสดับสมาธิเกิดทันทีนะงั้นการจะฝึกให้เกิดสมาธิทำได้หลายแบบนะไม่ใช่มีแต่ในรูปแบบอย่างเดียวนะการที่สังเกตจิตนั้นก็ได้สมาธิเหมือนกันแล้วบางทีที่เราหัดดูจิตเนี่ยบางคนจะรู้สึกเลยดูไปนะเห็นนั้นเกิดดับนะอยู่ๆมันนิ่งๆไปแวบหนึ่งนะแล้วความสุขก็ผุดโชยขึ้นมานะมีความสุขโชยขึ้นมาเองในใจเรานั่นแหละตรงนั้นจิตมันพลิกไปสู่ความสงบแล้วนะสมาธิมันเกิดแล้วมีความสุขนุ่มนวลนะความสุขอันนั้นนุ่มนวลยิ่งกว่าตอนไปเข้าฌานในฌานที่หนึ่งนะไอ้นั้นพวกฌานที่หนึ่งที่สองเนี่ยปิติมันรบกวนแรงนะแต่ตรงที่เราดูนะความสุขมันโชยขึ้นมามันนุ่มนวลแล้วพอจิตมันพักผ่อนพอสมควรมันก็เดินปัญญาต่อมันไม่หยุดนิ่งตลอดไปเดี๋ยวมันก็เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วเราก็ตามรู้ตามดูไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีศีลด้วยการมีสติแล้วเราจะมีศีลมีสติแล้วเราจะมีสมาธิแล้วเราก็มีสตินะอ่านกายอ่านใจของตัวเองไปเรื่อยจิตเราตั้งมั่นมีสมาธิแล้วเนี่ยสติระลึกรู้กายนะเราไม่ได้เจตนาระลึกเลยนะมันระลึกได้เองสติระลึกรู้กายปัญญามันเกิดมันเห็นว่ากายไม่ใช่เรานะเห็นไตรลักษณ์ของกายไม่ใช่เรากายเป็นก้อนทุกข์นะตัวที่ชัดของกายนะคือทุกขตาการเห็นเป็นก้อนทุกข์กับเป็นอนัตตาไม่ใช่เราบางทีจิตตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้การทำงานของจิตขึ้นมานะจิตส่งไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้ทันหรือเกิดความรู้สึกที่จิตเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วขึ้นที่จิตสติรู้ทันมันก็จะเห็นนะสุขทุกข์ดีชั่วนะไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวเรามันมาเองมันไปเองสั่งไม่ได้บังคับไม่ได้หรือตัวจิตเนี่ยมันจะไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจสั่งไม่ได้เลือกไม่ได้บังคับไม่ได้นะมันไม่ยั่งยืนไปทางตาดูรูปแป๊บเดียวก็เปลี่ยนอารมณ์แล้วเดี๋ยวก็ไปทางหูทางจมูกอะไรเงี้ยเนี่ยแสดงความไม่เที่ยงนะหรือมันสุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างชั่วบ้างอันนี้แสดงความไม่เที่ยงถ้ามันเห็นมันสุขเองทุกข์เองดีเองชั่วเองเราสั่งไม่ได้นั่นเห็นอนัตตา
หรือเราเห็นจิตนะไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเลือกไม่ได้สั่งไม่ได้อันนั้นเห็นอนัตตานะงั้นถ้าดูจิตดูใจนะเราจะเห็นเราจะดูสองส่วนใหญ่ๆก็คือดูความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับจิตก็ได้ดูพฤติกรรมของจิตที่เกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ได้ถ้าดูแล้วเราจะเห็นว่ามันไม่เที่ยงสักอย่างหนึ่งจิตสุขก็ไม่เที่ยงจิตทุกข์ก็ไม่เที่ยงจิตดีจิตชั่วก็ไม่เที่ยงจิตไปที่ตาก็ไม่เที่ยงจิตไปที่หูก็ไม่เที่ยงนะมีแต่ของไม่เที่ยงแล้วก็เป็นอนัตตาสั่งไม่ได้บังคับไม่ได้เนี่ยอาศัยการมีสติใช่ไหมก็เลยเกิดปัญญาแต่มีสติอย่างเดียวไม่เกิดปัญญานะมีสติไปรู้เท่าทันกิเลสนะจิตจะเกิดสมาธิขึ้นมาตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแล้วคราวนี้สติระลึกรู้อะไรปัญญาถึงจะเกิดเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่จะทำให้เกิดปัญญานะคือสมาธิท่านบอกสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาสัมมาสมาธิคือสมาธิที่ประกอบด้วยสตินะมิจฉาสมาธิไม่มีสติหรอกสงบโง่ๆไปงั้นเองหรือฟุ้งๆไปเห็นโน่นเห็นนี่นะไม่เห็นปัจจุบันเห็นอดีตเห็นอนาคตเห็นผีเห็นอะไรต่ออะไรไม่เห็นกายเห็นใจตัวเองนะอันนั้นสมาธิออกนอกใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวสำคัญนะเห็นไหมตัวที่เราต้องฝึกให้พัฒนาก็คือมีศีลมีสมาธิมีปัญญานะศีลสมาธิปัญญาจะมีได้เมื่อมีสตินะเพราะฉะนั้นการที่ฝึกสตินะถ้าบอกสติปัฏฐานเป็นทางสายเอกทางสายเดียวเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นนะมันเป็นอย่างนี้อาศัยมีสตินะก็จะเกิดศีลเกิดสมาธิเกิดปัญญาขึ้นเมื่อศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์แล้วนะอริยมรรคจะเกิดขึ้นนะในทั้งหมดมันมี10ข้อนะมีมรรคน้อยสันโดษฝักใฝ่ในความสงัดนะปรารภความเพียรไม่คลุกคลีปรารภความเพียร5ข้อมีศีลมีสมาธิมีปัญญาถัดจากนั้นคือมีวิมุตติตัวที่9คือเกิดอริยมรรคเกิดอริยผลนะแล้วพอเกิดอริยมรรคอริยผลนั้นก็ขึ้นมาถึงตัวสุดท้ายตัวที่10ชื่อวิมุตติญาณทัศนะวิมุตติญาณทัศนะไม่ใช่เห็นโน่นเห็นนี่นะนั่นฟุ้งซ่านวิมุตติญาณทัศนะก็คือจิตมันทวนกลับเข้าไปพิจารณานะว่าตอนที่เกิดอริยมรรคอริยผลนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอริยมรรคได้ทำลายล้างกิเลสชั้นละเอียดคือตัวสังโยชน์นะได้กี่ตัวแล้วนะยังเหลือกี่ตัวทำลายไปกี่ตัวนะถ้าเป็นการตัดเกิดอริยมรรคครั้งสุดท้ายเกิดอรหัตตมรรคนะทวนเข้ามาเนี่ยไม่มีกิเลสเหลือไม่มีเชื้อเหลือแล้วนะเรียกว่าไม่มีเชื้อที่จะเหลือเนี่ยทวนกลับมาสรุปบทเรียนทั้งหมดเลยนะเป็นการวัดใจตัวเองอันสุดท้ายยังมีกิเลสเหลือหรือไม่มีวัดตัวเองวินยูชนรู้ด้วยตัวเองไม่ต้องให้คนอื่นมาวัดให้เรานะเชื่อไม่ได้หรอกนะเชื่อถือไม่ได้นะต้องดูของเราเองเนี่ยธรรมะ10ประการนะวันนี้สอน5ประการแรกนะเป็นการปรับเงื่อนไขในการดำรงชีวิตที่เอื้อต่อการพัฒนาศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาจะเกิดได้ด้วยการพัฒนาสตินะในวิธีการที่จะพัฒนาสติคือสติปัฏฐานนั่นเองแล้วเราจะได้ศีลได้สมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาแก่รอบนะก็จะเกิดมรรคเกิดผลเกิดวิมุตตินะวิมุตติญาณทัศนะจะตามมาอัตโนมัตินะเป็นของแถมให้นะเนี่ยองค์ธรรม10ประการที่พวกเราจะต้องเดินทำ5ข้อให้รอดนะอย่ายอมแพ้แล้วก็มีสติรักษาจิตไว้แล้วศีลเราจะดีสมาธิเราจะดีปัญญาเราจะเกิดมีสติรักษาจิตไว้นะงั้นถ้าถามว่าถ้าจะหาการปฏิบัติอะไรสักข้อหนึ่งเอาอย่างเดียวเลยได้ไหมนะได้มีสติรักษาจิตไว้ธรรมะข้อเดียวที่จะข้ามโลกได้เลยนะนี่ที่พูดธรรมะมากมายไก่กองอะไรนะเพราะจริตนิสัยคนมันแตกต่างกันนะแต่ถ้าจะรวบย่อลงมาในการปฏิบัติจริงๆมีสติรักษาจิตไว้รักษาจิตก็ไม่ใช่ไปรักษาจริงๆหรอกนะสติมันทำหน้าที่รักษาจิตเราไม่ได้รักษานะ
เรารู้จิตอย่างที่จิตเป็นแต่การที่เรารู้เนืองรู้บ่อยๆนะสติเป็นตัวรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจนะยิ่งเราหัดรู้บ่อยๆสติก็ยิ่งแข็งแรงรวดเร็วนะชัดเจนขึ้นว่องไวขึ้นนะแล้วคราวนี้ศีลสมาธิปัญญามันจะเกิดเองเพราะอะไรเพราะเรามีสติรู้เท่าทันจิตตัวเองไปนะอกุศลทั้งหลายเกิดไม่ได้ในขณะนั้นกุศลได้เกิดขึ้นแล้วในขณะที่มีสติแล้วกุศลก็พัฒนาขึ้นไปเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญานะสุดท้ายก็ถึงวิมุตตินะเลยจากกุศลไปแล้วนะเป็นเลยจากโลกียะกุศลเป็นโลกุตระกุศลนะอาศัยการทำสติปัฏฐานมีสตินะแล้วแนะนำให้มีสติรู้ทันจิตตัวเองไว้เร็วที่สุดแล้วมีสติรู้กายได้ไหมได้แต่รู้กายเพื่ออะไรวันหนึ่งจะได้เข้ามาเห็นจิตถ้าเข้ามาที่จิตได้ก็ดูไปเลยไม่เสียเวลานะนี่วันนี้เทศให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะอยู่ที่เราจะทำหรือเปล่ามักน้อยเป็นไหมหรือยังมักมากอยู่มีมือถือรุ่นนี้แล้วก็มันยังไม่ถูกใจต้องไปซื้ออีกรุ่นหนึ่งออกใหม่พอชาร์จเอาไปถือแป๊บเดียวร้อนแล้วระเบิดแล้วอะไรเงี้ยนะเสียเวลาถามว่าเราใช้อะไรมากมายไหมอย่างแค่มือถือเนี่ยนะดูง่ายๆเลยแค่มือถือนะเราใช้อะไรบ้างนะใช้ทำมาหากินทำธุรกิจอะไรนะซื้ออย่างดีนะไม่เป็นไรหรอกถ้าเราชาวบ้านเนี้ยใช้โทรเข้าโทรออกนะใช้ดูเฟซดูไลน์อะไรนิดๆหน่อยๆนะใช้เป็นนาฬิกาปลุกนะไม่ต้องซื้อแพงก็ได้นะไม่ต้องทันสมัยทุกรุ่นนะรู้จักมักน้อยบ้างรู้จักสันโดษคือมีแค่เนี้ยเมื่อมันยังใช้ได้ไม่เห็นต้องหาใหม่เลยเสียเงินนะนี่สันโดษนะแล้วก็วันๆนะอย่ามัวแต่ยุ่งข้างนอกหาความสงบสงัดภายในบ้างไม่คลุกคลีนะก็คอยคิดถึงการปฏิบัติไว้เตือนตัวเองทุกวันชีวิตเราสั้นนิดเดียวไม่รีบปฏิบัติวันนี้จะไปปฏิบัติเมื่อไหร่รอจนแก่เดี๋ยวก็ไม่มีแรงปฏิบัติเตือนตัวเองไปแล้วก็มีสติอ่านใจตัวเองไปเรื่อยๆง่ายๆพูดแล้วง่ายนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะวันนี้เทศง่ายนะเนี่ยหลวงพ่อปรับตัวไปโทษพระอาจารย์ตลอดเลยว่าก่อนว่าทำให้เทศยากนี่ท่านก็ยังนั่งที่เดิมวันนี้เทศง่ายเนี่ยเห็นโทษของตัวเองชอบไปโทษคนอื่นนะเป็นตัวอย่างไม่ดีนี่มุกนะมุกรู้จักมุกไหม ต่อไปส่งกันบ้านเบอร์ 1ภาวนาโดยใช้การบริกรรมแล้วคอยรู้ทันจิตเห็นกิเลสเป็นความฟุ้งซ่านราคะและโทสะเนืองๆกราบขอกันบ้านสิ่งที่ต้องแก้ไขปรับปรุงครับเห็นไหมว่าเราไม่ได้รู้จิตอย่างที่จิตเป็นอย่างเดียวนะเราไปแต่งจิตให้นิ่งด้วยจิตนิ่งๆทื่อๆอยู่นิดนึงนะต้องผ่านตัวนี้ให้ได้ให้รู้ทันว่านี่คือความปรุงแต่งที่ทำจิตนี้ทั้งวันเนี้ยนี่คือความปรุงแต่งจะเป็นความปรุงแต่งฝ่ายดีความปรุงแต่งฝ่ายดีเนี่ยมักจะเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะความปรุงแต่งฝ่ายชั่วมักจะเป็นกามสุขาริการุโยคตามกิเลสไปงั้นเรานั่งสมาธิเราปฏิบัตินะลดใจเราทื่ออันนี้ปรุงแต่งฝ่ายดีมันก็จะเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคบังคับตัวเองให้รู้ทันอย่างนี้ก็ไม่เอานะให้รู้ทันว่านี่คือความปรุงแต่งเรื่องของความปรุงแต่งเป็นเรื่องใหญ่นะถ้าเรารู้ทันความปรุงแต่งของจิตได้นะนิพพานก็คือสภาวะที่สิ้นความปรุงแต่งนั่นแหละนิพพานเป็นสภาวะที่สิ้นความอยากเรียกวิราคะเมื่อสิ้นความอยากมันก็สิ้นความปรุงแต่งเป็นวิสังขารสิ้นความปรุงแต่งจิตก็ถึงพระนิพพานเกิดมากเกิดผลเป็นวิมุตติเพราะฉะนั้นให้รู้ทันนักปฏิบัตินะเป็นพวกปรุงดี
ให้รู้ทันไว้ปรุงดีมันก็ปรุงนั่นแหละปรุงเมื่อไหร่ทุกเมื่อนั้นแต่ทุกแบบคนดีจิตทื่ออย่างนี้ทั้งวันไม่ทุกข์หรอนะมันก็ทุกข์นะเบอร์สองเบอร์หนึ่งสรุปอย่างนี้นะเบอร์หนึ่งภาวนาดีขึ้นนะใช้ได้ขันแยกจุดอ่อนเหลืออันเดียวเหลือตัวนิ่งอยู่ส่วนเรื่องอื่นใช้ได้แล้วดีขึ้นมากเลยเบอร์สองในรูปแบบนั่งสมาธิดูลมหายใจชีวิตประจำวันดูจิตคิดแล้วรู้ระหว่างนั่งสมาธิรู้ทันจิตคิดแล้วเกิดความอยากดีจิตไม่เป็นกลางเห็นว่าจิตมีโทสะเป็นทุกข์มากเวลาเกิดความอยากเห็นจิตเป็นความทุกข์จึงอยากดับทุกข์แต่รู้ว่ายังทำไม่ได้แต่อย่างน้อยสามารถทำสัมมาสติและสัมมาสมาธิได้ขอหลวงพ่อแนะนำครับทุกข์ไม่ได้มีเอาไว้ดับนะทุกข์มีเอาไว้รู้ตัวที่ต้องดับคือตัวสมุทัยตัวอยากอยากดีอยากพ้นทุกข์อยากบรรลุมรรคผลนะให้รู้ทันทำลายมันไปรู้ทันมันเข้าไปนะส่วนทุกข์ให้รู้ไปอย่าไปปฏิเสธมันทุกข์ให้รู้สมุทัยให้ละตรงนี้ถูกนะตรงนี้ผิดตรงนี้ถูกเห็นไหมมันต่างกันนิดเดียวเมื่อไหร่มีสติรู้นะก็ใช้ได้เมื่อไหร่หลงไปในความปรุงแต่งนะไม่ว่าจะปรุงวิเศษแค่ไหนมันก็หลงแหละตรงนี้หลงคิดแล้วรู้สึกไหมไม่ต้องหาไม่ต้องหลงแสวงหาหายใจไปไม่น้อมจิตอย่างนั้นเห็นไหมพอน้อมจิตงั้นปุ๊บโมหะแทรกเลยซึมเลยนะมัวใช้ใจปกติแล้วทำสมาธิไปทำอย่างนั้นแหละเบอร์สองนี่เก่งทางสมาธินะใช้ได้แต่ว่าจุดอ่อนก็คือพอเข้าสมาธิแล้วเนี่ยสติมันอ่อนไปนิดนึงโมหะมันแทรกตอนที่เราถอยออกมานะมันจะเบลอๆอยู่นิดนึงมึนๆอยู่นิดนึงนะพอถอยออกมาแล้วมันติดค้างตรงนี้ออกมาหน่อยนึงเพราะว่าสมาธิที่เราเข้าไปนะยังมีโมหะแทรกได้นะมีสติไว้นะเน้นที่สตินะอย่าไปเน้นที่สงบเบอร์สามหายไปไหนล่ะอยู่ข้างล่างเบอร์สามในชีวิตประจำวันมีสติอยู่กับกายเห็นกายไม่ใช่เราในรูปแบบดูกายใจทำงานเห็นกายใจเป็นตัวทุกข์เห็นจิตพยายามเป็นกลางพยายามปล่อยแต่ก็ยังยึดอยู่เห็นทุกอย่างเกิดดับเห็นว่ามีสิ่งภายนอกมาแทรกแต่ไม่สนใจทำมาถูกทางไหมคะถูกนะแต่ว่าดูไปตามธรรมดาทำเหตุไปการปล่อยการวางนั้นเป็นเรื่องของปัญญาเราดูความจริงของกายของใจไปจิตมันเห็นความจริงมันยอมรับความจริงมันก็จะวางของมันเองไม่ต้องพยายามวางอะไรทั้งสิ้นแค่รักษาศีลให้ดีเท่านั้นนะตรงนี้ใจหลงนะกลับมาที่ร่างกายกลับมารู้สึกร่างกายไว้อย่าให้ใจมันหลงออกไปข้างนอกหายใจแรงๆสิหายใจให้แรงๆไว้ให้จิตมันกลับมาที่ตัวเองอย่างนี้นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าห้ามไหลให้มันกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวไว้แล้วถัดจากนั้นมันจะสุขทุกข์ดีชั่วอะไรก็คอยรู้เอาตอนไหนดูจิตไม่ได้ก็ดูร่างกายเห็นร่างกายกำลังนั่งเห็นร่างกายกำลังหายใจตรงนี้จิตถลำลงไปดูนะจิตถลำลงไปดูกายก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
ก็แค่เห็นแค่รู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกายแค่รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวของร่างกายแค่รู้สึกถึงความมีอยู่ของจิตใจแค่รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจนะแค่รู้สึกนะไม่ได้บังคับไปเพ่งไปจ้องอะไรรุนแรงหรอกนะเบอร์ 2เก่งนะเบอร์ 2นะเรื่องสมาธิดีนะใช้ได้นะเบอร์ 2เบอร์ 3ตรงนี้หลงนะจิตมันไหลออกไปแล้วยิ้มทีสิภาวนาจนเครียดแล้วไม่ดีนะเพราะว่าจิตที่ดีมันหยุดตรงนี้ไม่ดีอีกแล้ว มันดีตอนมันปั๊บไม่ต้องทำให้ดีนะเราไม่ได้ฝึกเอาดีไม่ได้ฝึกเอาสุขไม่ได้ฝึกเอาสงบความดีความสุขความสงบเป็นของแถมนะเราฝึกให้มีสติรู้กายรู้ใจของตัวเองนะแล้วดีๆอย่างอื่นมันมาเองแหละเบอร์ 3ก็ไปทำต่อนะแล้วค่อยๆดูอ่านใจตัวเองไปเรื่อยๆไปปฏิบัติต่อใช้ได้อยู่นะที่ผ่านมาเนี่ยใช้ได้ทุกคนนะเบอร์ 3ก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะขันธ์มันก็แยกได้แล้วเบอร์ 4ทำสมาธิโดยใช้อานาปานสติเป็นฐานยังง่วงและฟุ้งซ่านอยู่ระหว่างวันใช้การรู้สึกกายและลมหายใจเป็นวิหารธรรมบางวันเห็นแยกร่างเห็นมีอีกคนหนึ่งมีเมตตาน้อยขี้โมโหหงุดหงิดง่ายบางวันติดสงบเบื่อโลกจนหมดไฟในการทำธุรกิจขอแนวทางที่เหมาะกับจริตค่ะภาวนานะมันไม่ได้ทำให้ขี้เกียจทำมาหากินนะเพราะขี้เกียจมันเป็นกิเลสมีหน้าที่ทำมาหากินแล้วทำให้ดีทำให้ดีแต่ว่าหมดเวลาทำมาหากินแล้วภาวนาหรือมีเวลาเล็กๆน้อยๆก็ภาวนาปฏิบัติเอานะถ้าปฏิบัติแล้วก็โอ้ขี้เกียจทำงานอะไรเงี้ยอยากมาอยู่วัดนะให้พระเลี้ยงอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วพระก็เลี้ยงตัวเองจะไม่รอดอยู่แล้วนะทุกวันเนี้ยใช่ไหมให้พระเลี้ยงได้ไงรู้สึกไปอยู่กับโลกนั่นแหละดีอยู่กับโลกนะมันจะเห็นทุกข์มีแต่ทุกข์นะพออยู่กับโลกแล้วเห็นทุกข์นะรู้ทันจิตตัวเองต่อไม่ชอบเลยอยากหนีไปให้พ้นรู้ว่าไม่ชอบรู้ว่าอยากหนีนะไอ้ที่หนูว่าโทสะเยอะมันก็เกิดจากเรื่องนี้แหละมันเบื่อตรงนี้ไม่ชอบตรงนี้ใช่ไหมโทสะมันเกิดถี่ยิบขึ้นมานะให้รู้ทันจิตไม่เป็นกลางนะจิตไม่ชอบรู้ทันไปนะอดทนเอานะภาวนาอย่าหนีโลกหนีโลกได้ไงจะหนีไปที่ไหนหนีไปที่ไหนมันก็คือโลกมาอยู่ในวัดนะวัดก็คือโลกนะเราก็ยุ่งไม่ได้แพ้โลกข้างนอกหรอกนะเบอร์ 5ก็ดีนะมีระเบียบวินัยในการปฏิบัติเบอร์ 5ปฏิบัติในรูปแบบด้วยการเจริญสติรู้ลมหายใจเป็นเบื้องต้นแล้วรู้อาการของจิตที่ปรุงแต่งหากเผลอจิตยินดียินร้ายต่อสภาวะก็รู้เท่าที่รู้ได้จิตจะตื่นเบิกบานแยกขันธ์ได้ระหว่างวันทำรูปแบบเป็นช่วงสั้นๆเพื่อให้ชำนาญและเริ่มฝึกสังเกตเห็นการเกิดดับของจิตและสภาวะธรรมต่างๆขอคำแนะนำครับไม่ต้องแนะนำไปทำต่อทำดีแล้วล่ะทำได้ดีทำต่อเบอร์ 6หยุดก่อนตรงนี้เพ่งนะเบอร์ 5ตรงนี้ไม่ดีหรอกบังคับแน่นเลยรู้สึกไหมมันอึดอัดขึ้นมาได้นะถ้าภาวนาถูกต้องนะจิตที่มีสมาธิถูกต้องนะมันเบานุ่มนวลอ่อนโยนถ้ามันแข็งขึ้นมานี่ไม่ใช่แล้วล่ะเราบังคับมากไปแล้วจงใจมากไปแล้วนะ
แค่รู้สึกกายแค่รู้สึกจิตใจตรงนี้แกล้งทำให้ใจอ่อนโยนนุ่มนวลไม่เอาไม่แกล้งทำใจแข็งทื่อไม่แกล้งทำใจอ่อนๆใจเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นรู้อย่างซื่อๆรู้ไปซื่อๆเบอร์ 6มีอุเบกขาต่อสภาวะต่างๆมากขึ้นมีกายเป็นวิหารธรรมระหว่างวันเห็นจิตที่ไหลไปเห็นความรู้สึกผุดขึ้นกลางอกในรูปแบบภาวนาอยู่กับลมหายใจพอสงบแล้วจะมาดูอาการหนืดตึงดึงกระพริบที่ปรากฏขึ้นภายในใบหน้าไม่ทราบว่าเป็นการพิจารณาไตรลักษณ์หรือไม่ครับถ้าดูจิตได้ก็ดูจิตไปเลยนะแต่ตอนไหนดูจิตไม่ออกมันเห็นความตึงความอะไรในหน้าก็รู้สึกไปแค่รู้สึกอันนี้อยู่ในหลักที่ว่าถ้าดูจิตได้ก็ดูจิตไม่ได้ดูกายเราเห็นร่างกายแต่ละจุดเนี่ยนะมีความเปลี่ยนแปลงดูกายมันก็ดีนะมันก็ไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่นแต่พอมันมีกำลังแล้วมันขึ้นมาที่จิตกิเลสไม่ได้อยู่ในกายกิเลสอยู่ที่จิตกุศลอยู่ที่จิตมรรคผลอยู่ที่จิตแต่ช่วงไหนดูจิตไม่ได้ดูกายถูกละเบอร์ 7เห็นสภาวะที่จิตกลัวว่าถ้าไม่ยึดอะไรสักอย่างจะอยู่ได้ยังไงจิตเสพติดกิเลสขี้อ้อนหงุดหงิดขี้รำคาญนั่งสมาธิมักฟุ้งเป็นภาพสงสัยในการปฏิบัติอยากก้าวหน้ารู้สึกหน่ายกับกิเลสทั้งภายในและภายนอกโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นแค่กระแสของกิเลสที่ไหลไปไม่แน่ใจว่าความเบื่อหน่ายนี้เห็นจริงหรือโทสะคะโทสะยังไม่ได้เห็นจริงนะต้องทำอีกรู้สึกไหมถ้าเบื่อเนี่ยนะคือวางสิ่งที่มีที่เป็นแต่ถ้าโทสะนะจะผลักอันนี้ไปแล้วจะไปเอาอีกอันหนึ่งแทนจะไปได้อย่างอื่นอยากได้ความสุขความสงบอย่างเงี้ยเกลียดความทุกข์ความฟุ้งซ่านแต่ถ้าวางจริงนะมันวางแล้วมันไม่ได้ไปหยิบอะไรขึ้นมาอีกค่อยฝึกนะใจยังฟุ้งอยู่รู้สึกไหมใจฟุ้งอยู่ให้จิตอยู่กับเครื่องอยู่ไว้นะมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่แล้วจิตไหลออกไปเรารู้ไหลเรารู้ไปอย่าใจร้อนนะเมื่อใจร้อนกระโดดไปเดินปัญญาเร็วไปนิดนึงพัฒนาจิตใจให้ตั้งมั่นแข็งแรงกว่านี้หน่อยหนึ่งก่อนนะแล้วค่อยทำต่ออย่างขณะนี้จิตมันไม่เข้าฐานเห็นไหมจิตไปอยู่ข้างนอกนะถ้าจิตอยู่ข้างนอกนะเดินปัญญาไม่ได้จริงนะมันจะไปคิดแทนนะหายใจซิหายใจรู้ว่าจิตอยู่ข้างนอกแล้วหายใจเฉยๆไม่ดึงจิตนะไม่ดัดแปลงจิตเลยนะอยู่ข้างนอกแล้วเราก็หายใจของเราไปเนี่ยรู้สึกไหมมันเริ่มหดตัวเข้ามาแล้วนะเพราะงั้นทำกรรมฐานไปนะแล้วจิตไปอยู่ข้างนอกรู้ว่าจิตอยู่ข้างนอกไม่ดึงเข้ามานะทำบ่อยๆเนี่ยสมาธิมันจะแข็งแรงที่ฝึกใช้ได้นะแต่ว่าพัฒนาสมาธิให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อยแล้วมันจะเดินปัญญาได้คล่องแคล่วเบอร์ 8สวดมนต์เช้าเย็นนั่งสมาธิวันละ 3-4 ครั้งเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเห็นกิเลสกรรมที่เคยทำเคยคิดว่าเป็นคนดี
เห็นว่าไม่ได้ดีอย่างที่คิดจิตหลงฟุ้งซ่านน้อยลงบางครั้งจับจิตได้ก่อนหลงเวลามีปัญหามักได้รับคำตอบจากหลวงพ่อทาง YouTube ไม่แน่ใจว่าสมาธิแข็งแรงพอที่จะแยกขันธ์ได้หรือยังคะแยกได้แยกขันธ์ไม่ยากหรอกนะอย่างขนาดนี้ก็ยังแยกได้นะเห็นไหมร่างกายมันนั่งอยู่ร่างกายมันถูกรู้นะจิตมันเป็นคนรู้อยู่ขันธ์มันก็แยกได้ลองออกจากสมาธิให้หลวงพ่อดูซิถอยออกมาอยู่กับโลกข้างนอกได้ไหมลองออกมาให้ดูซิอย่าหลงเข้าไปข้างในออกมารู้สึกไหมจิตมันอะไรอาวรณ์มันติดอกติดใจที่จะอยู่ข้างในเห็นไหมมันพอใจไหลกลับเข้าไปอีกถอยออกมาสิถ้าอยู่ตรงนั้นนะมันจะไม่ค่อยเห็นทุกข์หรอกถอยออกมาเข้าไปพักผ่อนนิดหน่อยเพราะพักผ่อนพอสมควรแล้วออกมาอยู่ข้างนอกนี้ให้มันกระทบอารมณ์ไปเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตไปทำสมาธิทำระดับนี้นะอย่างตะเกียบมันจมลงไปโมหะครอบไว้ตรงเนี้ยใช้ได้นี่ฝึกสมาธินะฝึกอย่างนี้นะไม่ได้เข้าไปแช่อยู่ข้างในเหมือนเข้าช่องฟรีซอย่างนั้นนะไม่ดีหรอกวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเบอร์ 5เหนื่อยเต็มทีแล้วเกรงอยู่หน้ากล้องไปย้ายกลับบ้าน